ป่ะเนี่ยปูม้าแหละปูม้าน่ะดองแป๊บนึงวันนั้นแม่ไปทอดปูจ๋าจำได้ปะอร่อยดีทอดกรอบลุงมีปูงี้ไหมแม่เขาชอบมาไปทอดกินน่ะทอดกรอบอร่อยดีแป้งอ่ะแม่เขาทำปูจ๋าลุงขอให้เนี่ยที่รักปูวันนั้นเป็นกินนะกุ๊บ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 กั้งกินไม่เป็นอ่ะบางคนก็ชอบกั้งนะที่รักกินเป็นปลากั้งอ่ะทำไม่เป็นกินไม่เป็นอ่ะลอกนะกระดองไม่เป็นหนูกินนะลุงใช่ไหมมือหนูวัดหมดเลยอ่ะลอกไม่เป็นโอ้ไม่มีแล้วหมดแล้ว2 ตัวซื้อกันประจำมาไหนก็ไปนี่ปลาอะไรอ่ะพี่ฮะนักแสดงเราไปทำอะไรกันนะขอน้ำแข็งก็ถุงนึงขอน้ำแข็งบ้านเดี๋ยวจะแข็งใส่ถุงใหญ่ๆใส่น้ำแข็งไก่หนูมีขันมาแข็งมาแล้วนี่ปลาเก๋าปลาพี่ผู้ใหญ่ใจของปลาเก๋าแล้วปลาเก๋าอ่ะตัวใหญ่มากปลาเก๋าต้องขึ้นปุ๊บกินปั๊บนี่สุดยอดต้องต้มยำน้ำใสจะเอาไปละทางแดงใหญ่ไม่เอาเพราะมันขึ้นนานแล้วโอ้นี่ไงนี่ไม่ใช่ปลาเก๋าเอาไปผัดชาอย่างเงี้ยนู่นปลาเก๋าไทยเลยนะเอาผัดปะเอาไปผัดชาปะผัดชาปลาเก๋าทอดอ่ะไม่เอาอ่ะเองทำไม่เป็นตัวเองรู้ได้ไงลองเรือด้วยนะพอมาแข็งลองความเร็วของเรือด้วยนะพอมีถุงซอสอีกไหมป้าถุงใหญ่ๆซอสอีกทีนึงนี่ว่าจะไว้ปลาแต่ไม่ยืดเรือขึ้นมาอีกแล้วแล้วเรือขึ้นมามีอะไรมาเพื่อปูปลาเรือตกปลา